A few moments later. สุดยอดนะจ๊ะสุดยอดนี่แล้วก็เก๊กข้อรอได้เลยเราอยากเป็นเหนื่อยก่อนมันนะเก็บไว้ดีๆนะเหยื่อเดี๋ยวโดนขโมยคือตัวอะไรโชคเอ้ยโชคงามว่าอะไรอุ้ยหญิงปากกระบอกโอ้โหหญิงอุ้ยระวังตีนหินนะโอ้โหอุ้ย